ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ BU Student Talk ค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาล้วงลับความหลอนกับดิฉันออยกมลพรแต้มวงในหัวข้อการสัมมนาวันนี้ก็คือวาไรตี้ผีมีดีตรงไหนผีกับป๋องถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะหลอนกันแล้วเดี๋ยวเราไปหลอนด้วยกันเลยค่ะอยากเห็นผีดูรายการกี่รายการที่ผ่านมากี่ปีของพี่ป๋องของใครก็ตามแต่อยากเห็นผีเว้ยกูไม่เห็นเลยก็มึงไม่เคยไปเองหรือดูแล้วผมไม่รู้สึกเลยแล้วไปอีกคนผมมา3,000 รถพี่ ไอ้พวกนี้มันแค่สื่อเสพเอาไว้เพื่อความบันเทิงเป็นหลักฉันดูแล้วเรารู้สึกไงกับมันมากกว่าค่ะก็อยากจะถามพี่ป๋องนะคะว่ารายการเนี่ยค่ะของพี่ป๋องก็มีหลายรายการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรายการเดอะช็อคนะคะหรือว่าเป็นรายการคนอวดผีที่กำลังแบบโอ้โหดังในตอนนี้เลยนะคะคือมันได้ให้อะไรกับคนดูบ้างอะค่ะอันดับแรกคงต้องบอกว่าให้ความสนุกให้ความบันเทิงนะครับโดยที่แฝงไว้เรื่องของการทำดีทำชั่วนะฮะอย่างน้อยเนี่ยไอรายการลักษณะแบบนี้จะเป็นเดอะช็อคหรือคนอวดผีก็ดีเนี่ยในส่วนตัวนะฮะพี่เชื่อว่าอย่างน้อยมันก็เป็นตัวเบรกให้คนจะทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยได้ยั้งสักนิดหนึ่งนะถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้เลยเนี่ยเรื่องผีเรื่องสางเรื่องบาปบุญคุณโทษเลยเนี่ยคนมันจะทำชั่วทำไม่ดีมันก็ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังใช่ไหมครับอย่างน้อยรายการเหล่านี้มันก็เป็นตัวเบรกไว้ทำอะไรก็คิดสักนิดหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นสิ่งที่มันอยู่ในเนื้อรายการที่มันแอบอยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้นำเสนอแบบตรงๆแต่ว่าเราเอาเรื่องผีเนี่ยมาเป็นเหมือนกับเป็นตัวนำแต่ว่าแฝงไว้เรื่องของการทำดีนี่แหละครับค่ะแล้วก็พี่ป๋องเนี่ยค่ะถือว่าเป็นผู้จัดรายการที่แบบมีความประสบความสำเร็จมากเลยคนหนึ่งนะคะก็อยากจะให้พี่ป๋องนะคะฝากคำแนะนำถึงนักศึกษานะคะที่อยากจะเป็นผู้จัดรายการเหมือนพี่ป๋องในอนาคตบ้างก็อยากจะบอกน้องๆครับว่าถ้าชอบนะในการทำรายการจะในรูปแบบไหนก็ตามแต่นะฮะไม่ว่าจะเป็นรายการแบบพี่ก็ดีหรือว่ารายการแบบไหนก็ดีเนี่ยเลือกจากความที่ชอบก่อนสนุกในการที่อยากจะทำก่อนแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนจะทำรายการทีวีวิทยุทีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเดี๋ยวนี้มันไม่ยากแล้ววิทยุทางอินเทอร์เน็ตก็ดีหรือว่ารายการทีวีทางอินเทอร์เน็ตก็ดีหรือว่าทางโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเดี๋ยวนี้มันสามารถจะทำได้ไม่ยากถ้าเรามีความตั้งใจจริงแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ก็ลุยเลยฮะค่ะโอเคค่ะขอบคุณพี่ป๋องมากเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชื่อเต้นครับชื่อเจษฎาเจียมใจครับค่ะทำไมถึงมาร่วมการสัมมนาในครั้งนี้อะคะก็เหมือนกับว่าเราอยากทำรายการทีวีครับแล้วก็เหมือนกับว่ารายการผีเนี่ยเป็นหัวข้อสัมมนาหัวข้อหนึ่งที่มันน่าสนใจที่แบบยังไม่มีกลุ่มอื่นทำอะไรเงี้ยก็เลยลองมาฟังดูอะไรเงี้ยครับก็พอดีเห็นโปสเตอร์ในมหาวิทยาลัยนะครับก็คือว่าโปสเตอร์พี่ป๋องมาแปะเนี่ยก็คือแบบเขาเป็นคนที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเรื่องราวอยู่แล้วทีนี้ก็เลยแบบก็เลยมาฟังสัมมนาในครั้งนี้ครับค่ะและคิดว่าการฟังสัมมนาครั้งนี้นะคะจะสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างคะในอนาคตก็เห็นมุมมองของรายการวาไรตี้ผีอีกแบบหนึ่งครับที่มีพี่ป๋องวันนี้มาให้คำแนะนำก็รู้สึกว่าเป็นอีกรายการหนึ่งที่เรียกว่าอะไรนะมันกำลังจะแบบคนให้ความสนใจเพียงแต่ว่าคนยังไม่กล้าที่จะแบบลองทำอะไรเงี้ยก็เป็นอีกรูปแบบรายการหนึ่งที่ท้าทายดีครับเราต้องรู้จักคิดวิเคราะห์แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการฟังแล้วก็คือแบบเราต้องแยกแยะว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นเรื่องจริงแล้วก็อาจจะเป็นการปรุงแต่งนะก็คือขึ้นอยู่กับความเชื่อของใครของมันละกันครับขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะความเชื่อเรื่องผีไสยศาสตร์ดำรงอยู่ในสังคมไทยมาช้านานถึง